แจกสูตรเอสมะพร้าวน้ำหอมภายใน1 นาที ของที่ต้องเตรียมคือมะพร้าวน้ำหอมเอสเปรสโซ่ช็อตครีมมะพร้าวและวิปครีมก่อนอื่นเอามะพร้าวน้ำหอมไปแช่ฟรีซไว้ก่อนจะได้เย็นๆหลังจากนั้นก็บดกาแฟเลยแล้วก็เตรียมกาแฟให้เรียบร้อยทำช็อตให้อร่อยที่สุดเกลี่ยกาแฟเกลี่ยให้มันเท่ากันแล้วก็แถมลงไปแล้วก็แถมอีกทีนึงสกัดช็อตต่อเลยวันนี้จะใช้เครื่องโฟร์โปรนะเป็นบัสเจ็ตขนาด58ใช้ถัง CO2 ในการสกัดเสร็จแล้วเอาช็อตไปน็อกก่อนนะในรูปมันไม่มีใส่วิปครีมเพราะว่ามันไม่ขึ้นก็เลยเอาวิปครีมมาใส่ตีให้เนียนอย่างนี้ก็เทลงไปข้างบนสวยไหมล่ะท่านผู้ชมเอาผงโกโก้มาโรยนิดนึงเพิ่มความหรูหราจากนั้นก็โรยด้วยแครกเกอร์อย่าลืมหยิบกล้องมาถ่ายโชว์ผลงาน